สวัสดีครับผมเอิร์ธคุงชาแนลก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะอยู่กับผมนะครับเอิร์ธคุงชาแนลอีกเช่นเคยเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำสิ่งที่ทุกคนขอร้องมานะครับนั่นคือการเล่าเรื่องหลอนๆหรือประสบการณ์เรื่องผีๆของตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องในวัยเด็กของผมเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประมาณป .2 หรือไม่ก็ป .3 นะครับตอนนั้นเนี่ยผมเป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับที่ชอบสะสมของเล่นนะครับเป็นชีวิตจิตใจเลยซึ่งผมเนี่ยจะมีเด็กคนหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับไม่ใช่ข้างบ้านนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะอยู่ในโรงงานนะครับซึ่งจะมีลูกหลานนะครับของคนงานเนี่ยจะมาที่โรงงานด้วยนะครับก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ชอบแย่งของเล่นของผมนะครับไปให้ป้าเขาดูนะครับแล้วด้วยความรักหลานครับป้าของเขาเนี่ยก็จะคิดว่าของชิ้นนั้นเนี่ยเป็นของหลานเขาซึ่งจะไม่ถามถึงเหตุผลใดๆทั้งสิ้นว่าหลานเขาได้มาจากไหนเขาจะคิดว่ามีคนเอ็นดูหลานเขาแล้วก็ซื้อให้ตลอดเวลาจึงทำให้ผมเนี่ยไม่ชอบเด็กคนนั้นอย่างแรงเลยคือไม่ชอบอย่างขนาดที่ว่าแบบจะตบจะฆ่ากันให้ได้อะก็คือแบบว่าจนมีวันหนึ่งอะครับผมเนี่ยซื้อของเล่นมาใหม่นะครับคือใหม่เลยยังไม่ทันได้เล่นเลยด้วยซ้ำผมเอาไปวางไม่แค่แป๊บเดียวเองครับเด็กคนนั้นเนี่ยกลับเอาของเล่นของผมเนี่ยไปให้ป้าเขาดูก็เหมือนทุกๆครั้งครับที่ป้าของเขาเนี่ยจะไม่เชื่อว่าของสิ่งนั้นเป็นของผมก็มักจะถูกด่ากลับมาครับว่าไปแย่งของเล่นหลานเขาจึงทำให้ผมเนี่ยเกลียดใช่เกลียดเขามากทุกคนเกลียดที่หนึ่งก็นะแบบคือไม่ไหวอะเกลียดมากอะจนวันนั้นเนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นวันที่หวยออกครับผมจำได้ว่าวันนั้นคือวันหวยออกแล้วคนทั้งโรงงานครับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าโรงงานครับซึ่งจุดธูปบอกแล้วขอหวยครับเหตุการณ์ที่ระทึกวันนั้นเลยก็คือว่าทั้งโรงงานถูกหวยครับคือเขาซื้อเลขเดียวกันแล้วถูกทั้งหมดเลยจึงทำให้ผมเนี่ยด้วยความเป็นเด็กจึงคิดในใจว่าการจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขออะไรก็ได้เนี่ยมักจะเป็นจริงใช่ผมคิดแบบนั้นเลยตอนเด็กๆด้วยคำที่ว่าตอนนั้นด้วยคำอารมณ์ชั่ววูบจริงๆทุกคนและเป็นคือความคิดของเด็กอ่ะจึงทำให้ผมอ่ะไปหยิบธูปนะครับหยิบธูปมาแล้วก็ไปจุดแล้วขอให้เด็กคนนั้นเนี่ยตายใช่อันนี้คือแบบทุกคนอาจจะมองผมผิดไปเลยนะคือแบบว่าตอนนั้นคือแช่งเด็กคนนั้นจริงๆครับทุกคนแช่งเด็กคนนั้นจริงๆแล้วแบบว่าตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นออกมาข้างหน้าคือกูแช่งตายไว้ก่อนอ่ะเอาง่ายๆด้วยความเกลียดอ่ะจนกระทั่งวันต่อมาครับวันนั้นวันที่16ผมจำได้วันที่17แต่ผมไม่มั่นใจว่าเดือนไหนนะปีไหนด้วยก็ไม่มั่นใจพอวันที่17เนี่ยเป็นวันที่ผมต้องไปโรงเรียนครับปกติแล้วนะครับโรงเรียนผมเนี่ยจะอยู่ภายในตัววัดจะอยู่ใกล้วัดมากไม่เชิงในตัววัดครับแต่อยู่ใกล้วัดมากๆคือเดินแป๊บเดียวก็ถึงวัดเลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยเลิกเรียนปุ๊บเนี่ยผมต้องเดินกลับบ้านเลยนะครับเพื่อที่จะไปทำงานที่บ้านหรืออะไรต่างๆนานาแต่วันนั้นครับพ่อผมนะครับกลับมาที่โรงเรียนนะครับในเวลาที่มันไม่สมควรมาครับทุกคนคือแบบเป็นเวลาที่ผมกำลังที่จะเรียนอยู่กำลังที่แบบนี่แต่ก็คือว่าพ่อผมจะมาและบอกกับผมแบบแปลกๆว่าวันเนี้ยไม่ต้องไปที่บ้านเลิกเรียนให้ไปที่ร้านเลยนะครับซึ่งเหมือนกันแบบว่าพ่อผมเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลยว่าเหตุผลทำไมถึงผมต้องไปที่วัดนะคือแบบผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนแต่ด้วยนะผมก็ภาษาเด็กกับทุกคนก็เชื่อฟังเขาก็หลังจากเลิกเรียนผมก็ไปที่วัดครับตอนนั้นเนี่ยช่วงประมาณบ่าย3 โมงนะครับก็ผมเดินเข้าไปในวัดเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยคือป้าของเด็กคนนั้นเนี่ยกำลังร้องไห้แล้วกอดอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่แล้วร้องไห้แล้วพร้อมกับร้องเพลงกล่อมเด็กไปด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าความเป็นเด็กอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจากตอนที่มันเด็กแล้วมันไม่ได้คิดอะไรจริงๆอ่ะคือเข้าไปปุ๊บก็เห็นครับเห็นเด็กคนนั้นเนี่ยนอนแน่นิ่งด้วยอาการที่ว่าเลือดไหลไปทั่วร่างกายคือถ้าบอกทวารทั้ง5หรือทวารทั้ง7อะไรก็ไม่รู้ผมก็ลืมไปแล้วนะครับคือเลือดเขาไหลตามร่างกายหมดเลยนะครับคือเด็กคนนั้นจะเสียชีวิต
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้สาเหตุที่หลังว่าเด็กคนนี้จมน้ำเสียชีวิตนะครับที่คลองข้างๆโรงงานนะครับเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมไม่รู้ผมไม่ทราบแต่สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริงครับสิ่งที่ระทึกสำหรับการที่เด็กคนนี้เสียชีวิตก็คือวันที่เกิดเหตุครับตอนนั้นผมอยู่ที่โรงเรียนแต่ผมไปฟังเขามาอีกต่อหนึ่งนะครับคือเรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเด็กคนนี้หายไปในช่วงเช้าครับคือโรงงานนี้จะเริ่มต้นทำงานตั้งแต่6 โมงเช้านะครับจนถึง6 โมงเย็นนะครับนี่คือเวลาเลิกงานยกเว้นแต่ว่างานบางคนที่ไม่เสร็จนะครับงานบางคนที่ไม่เสร็จเขาก็จะนั่งทำต่อซึ่งเด็กคนนี้หายไปตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแล้วคือป้าเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาทำงานเขาก็ไม่สงสัยอะไรเพราะปกติเด็กคนนี้จะออกไปเดินเล่นทั่วรอบโรงงานอยู่แล้วไม่อยู่ในโรงงานก็อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเด็กในโรงงานนี่ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ก็คือว่าเด็กคนนี้เขาหายไปตั้งแต่ช่วงเช้าทุกคนพอหายไปเต็มปุ๊บเนี่ยถึงเวลาที่เขาเนี่ยจะต้องกินข้าวป้าเขาก็มาตามแต่ก็ไม่เจอนะครับจนแม้กระทั่งเขาเห็นสิ่งที่ผิดแปลกไปนะครับเขาเห็นหุ่นยนต์มันคือของเล่นของผมที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับมันคือของเล่นของผมที่ผมเนี่ยซื้อมาแล้วเด็กคนนี้แย่งผมไปลอยน้ำอยู่เขาก็เลยรู้เรื่องนี้ว่าเด็กคนนี้จมน้ำนะครับอยู่ในน้ำแล้วด้วยความที่ว่าตรงนั้นน่ะทุกคนมันเป็นท่าหนึ่งที่มีเรือผ่านตลอดเวลาแต่ไม่มีเรือจอดตรงท่านั้นด้วยความที่ว่าเหมือนท่าน้ำล้างนะครับคือตรงท่าเนี่ยจะเป็นตะไคร่น้ำคือลื่นมากผมไปเล่นแถวนั้นบ่อยมากแบบด้วยความที่ว่าตอนนั้นตัวเองอะว่ายน้ำเป็นเว้ยแล้วแต่ตรงนั้นมันลึกนะทุกคนคือถึงแม้ว่ายน้ำเป็นก็อันตรายอยู่ดีอะด้วยความที่ว่ามันมีเรือยนต์ผ่านตลอดเวลานะครับแล้วก็คลื่นมันจะชอบซัดมาถ้าใครเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยจะรู้ดีนะก็พออย่างนั้นไปอะเด็กคนนั้นจะลื่นตะไคร่น้ำครับแล้วก็จมน้ำไปพร้อมกับหุ่นยนต์ที่เขาแย่งผมไปนั่นแหละแต่สิ่งนี้มันพีกอะของการตามหาศพเด็กคนนี้คือคนที่ในโรงงานเนี่ยเขาอึดกระทือคือโครมกันมากเลยในการค้นหาครั้งนี้นะเขาไปงมครับแต่งมเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับงมเท่าไหร่ก็ไม่เจอคืองมในแนวยาวและแนบยาวตั้งแต่แบบต้นโรงงานท้ายโรงงานก็ไม่เจอทุกคนคือมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วที่คนทั้งคนนะครับที่เพิ่งจมอย่างเงี้ยแล้วจะแบบตัวมันจะเบาจนถึงขนาดว่ากระแสน้ำพัดเข้าไปอีกที่หนึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้ก็เคยว่าเขางมกันจนแม้กระทั่งมันมีเจ้าของโรงงานนะครับที่ไปจุดธูปบอกศาลว่าคือเด็กคนเนี้ยคือประมาณแบบพูดเหมือนแบบว่าให้เด็กคนเนี้ยลอยขึ้นมาประมาณนั้นเลยครับลอยขึ้นมาแต่ไม่ถึงประมาณ5 นาทีครับเมื่อเวลามันไม่นานจริงๆนะก็ใครพอคนปักธูปปุ๊บเนี่ยหมาข้างๆโรงงานครับเห่าคือมันเป็นสุดยอดอยู่แล้วที่ว่าตอนนั้นมันจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาด้วยนะคนแปลกหน้าแบบแจ้งมูลนิธิมาช่วยงมด้วยอะไรเงี้ยพอนี่มันก็แบบว่าเห่าแต่คนที่ตรงนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเขาเห่าคนที่แบบคนแปลกหน้าที่เข้าไปข้างในอะไรเงี้ยมาเนี่ยคือแต่มันไม่ได้เห่าเขาสายตามันไม่ได้มองไปที่คนแปลกหน้าครับสายตามองไปที่น้ำมองไปที่คลองอะไรเงี้ยก็เจอเด็กคนนั้นอะลอยนะครับลอยอยู่ติดริมที่แบบหมาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยแล้วแบบมองลงไปแล้วก็เห็นอะไรเงี้ยเขาก็ไปดำขึ้นมาแบบดำแล้วเอาศพเด็กคนนี้ขึ้นมาครับก็เนี่ยครับคือสาเหตุที่มันแปลกประหลาดมากแต่ก็คือว่าตอนนั้นจุดมันยังไม่พีคเท่าครับคือตอนนั้นคือพอวัดเข้ามาวันแรกเนี่ยเรื่องมันก็เริ่มต้นขึ้นครับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อมากนะทุกคนขอร้องนะครับว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะนี่คือเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติที่แบบอธิบายไม่ได้นะครับวันแรกครับเป็นจัดงานวันศพวันแรกซึ่งก็อย่างที่บอกครับเด็กคนนี้เสียชีวิตโดยที่แบบว่าไม่ทันตั้งตัวคือจะเสียชีวิตแบบนี้เลยโดยที่ตอนนั้นเนี่ยงานศพก็ไม่ได้จัดเตรียมแต่งอะไรมากโดยการที่ว่าเจ้าของโรงงานเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดครับเขาก็วันแรกก็เลี้ยงแบบข้าวต้มเลี้ยงอะไรพวกนี้เนาะเรื่องมันเกิดขึ้นที่ข้าวต้มนี่แหละครับคือวันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าเขาทำข้าวต้มซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวอยู่แล้วแหละก็ผอมคือผอมเนี่ยจะเห็นอย่างนี้คือผอมมาก
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินข้าวตอนกลางคืนก็วิ่งเล่นอยู่ที่วัดแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกอะไรก็ไม่รู้สึกก็รู้สึกเบื่อซะด้วยซ้ำไปนะก็คือแบบคือเหมือนเด็กเหี้ยเหมือนเด็กเหี้ยคือแบบไม่รู้สึกอะไรเลย ก็วิ่งเล่นอยู่ในโรงงาน แค่วิ่งเล่นอยู่ที่วัดไม่ใช่โรงงานวิ่งเล่นอยู่ที่วัดแค่นั้นก็คืออยากจะกลับบ้านอะแต่ก็คือว่าแม่มาเรียกคือคำสั่งของแม่แม่เรียกไปกินข้าวต้มแต่ด้วยความที่ว่าข้าวต้มมันรู้สึกรสชาติมันแปลกทุกคนมันแปลกจนเหมือนกับแบบว่าข้าวต้มมันเนี้ยเหมือนมันไม่ได้ปรุงอะไรเลยครับมันไม่ปรุงอะไรแบบเหมือนแบบจืดชืดเหมือนกินน้ำเปล่าผสมข้าวอะทุกคนแบบจืดแบบไม่เหมือนมันแบบไม่ได้ใส่เลยอะมันไม่ได้ปรุงอะไอเราก็แบบเอ้ยเนี่ยแบบจืดจังเลยอะไรเงี้ยแม่เขาก็แบบปรุงให้เท่าไหร่อ่ะก็ไม่รู้รสชาติอะคือแบบว่าเหมือนกับแบบมันจืดไปซะทุกเรื่องเลยจืดไปซะทุกอย่างอะคือแบบกินตอนนั้นมันแบบเหมือนแบบเราเริ่มโมโหแล้วด้วยทำนะตอนนั้นนะคือแบบอะไรอะคือปรุงหาอะไรก็แบบไม่เนี่ยจนแม่ด่าเราคิดว่าเราอะตอแหลจนแม่ด่าเราคิดว่าเราแบบเอ้ยเนี่ยมึงก็ปัญญาอ่อนไม่แบบเขาเติมมาให้ตั้งเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนแม่ก็ทำแบบเราโมโหอ่ะใส่พริกอะไรเงี้ยเราเป็นคนไม่กินเผ็ดนะก็บอกตั้งแต่รอบที่แล้วอ่ะคือเราไม่กินเผ็ดบ้าใส่พริกเลยนะทุกคนแต่กินไม่เสือกดูรสชาติตอนนั้นคือแบบเผ็ดร้องไห้เลยอะไรเงี้ยนี่คือเรื่องแรกทุกคนแต่มันยังไม่หมดเท่านั้นหน้าโรงงานครับหน้าโรงงานจะเป็นชิงช้านะครับชิงช้าเป็นรูปร่างลักษณะที่รูปร่างที่แบบมันไม่ใช่ชิงช้าที่แบบว่าเรานั่งกันทั่วไปนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนี่ยเป็นชิงช้าแบบเนี้ยเป็นชิงช้าแบบนี้ครับทุกคนคือเป็นชิงช้าที่นั่งได้หลายคนนะครับมีตรงกลางก็จะเป็นโต๊ะอย่างที่เห็นนะเป็นตรงกลางอย่างที่เป็นโต๊ะซึ่งเด็กคนนี้ชอบไปโหนเล่นทุกคนแล้วเสียงเรื่องความเสียงมันขึ้นสนิมมาทุกคนเสียงมันขึ้นสนิมก็แบบโยกคือโยกเด็กคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเด็กที่ชอบชิงช้ามากทุกคนคือแบบเล่นได้ทุกวันอ่ะคือเด็กคนนี้ชอบไปโยกชอบไปโหนอยู่ข้างบนอ่ะไม่กลัวตกเลยนะเหมือนลิงอ่ะถ้าแบบโหนอยู่อย่างนั้นอ่ะจนเด็กคนนี้เสียชีวิตไปทุกคนเรื่องมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนครับคือตอนนั้นผมนอนแล้วแหละแต่เรื่องที่มันแบบขนลุกนะเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยทุกคนคือมันเป็นแบบว่าพอเรานอนอยู่เนี้ยเราได้ยินเสียงเว้ยเราได้ยินเสียงชิงช้ามันแกว่งตอนนั้นถ้าจำได้เป็นช่วงเวลาเข้าตีแล้วนะไม่รู้ตีไหนแต่เป็นตีช่วงตี 1 ตี 2นี่แหละแต่เป็นเข้าตอนนั้นแหละเข้าตอนนั้นช่วงแบบตอนเวลานั้นแล้วอ่ะมันมีเสียงชิงช้าแกว่งทุกคนแกว่งแบบเหมือนแบบแล้วได้ยินเสียงแบบเสียงเหมือนเด็กอ่ะทุกคนเสียงเหมือนเด็กหัวเราะเสียงเหมือนเด็กอะไรพวกนี้เรากลัวตอนนั้นเราร้องไห้เลยเพราะว่าเหมือนแบบสัญชาตญาณมันรู้ดีอะว่าแบบเนี่ยคนที่แม่งเล่นอะไม่ใช่พวกพี่ที่แบบมาทำงานแน่ๆเพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่ใช่เวลาที่ทำงานนะก็เริ่มร้องไห้แบบชิบหายแล้วกูอะไรเงี้ยคือตอนนั้นตอนเด็กอะเข้าใจว่าตอนเด็กเราไม่รู้สึกอะไรแล้วเรากลัวมากเว้ยคือแบบอยู่ดีมันก็แบบมันเหมือนเราสตันอะเพราะว่าเหมือนเราฟังเสียงว่ามันใช่ไหมแต่มันใช่ว่าทุกคนมันเป็นเสียงของชิงช้าขึ้นสนิมที่แบบว่าอะไรเงี้ยแบบเสียงมันใจสั่นเลยพูดจริงแล้วใจสั่นนะมันเป็นเสียงที่แกว่งแบบมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคนจนแบบพ่อออกไปดูแล้วหาว่าเราแบบว่าคือเหมือนกับแบบว่าคนอื่นไม่ได้ยินแต่เราอะได้ยินเข้าใจปะพอเริ่มนานๆหนักขึ้นเรื่อยๆทุกคนจนแม้กระทั่งวันสุดท้ายของการเก็บศพไว้ที่วัดคือวันต่อมาจะเผาแต่วันสุดท้ายอ่ะมันหนักจนถึงที่ว่าปรากฏตัวให้เห็นมันเลยคือวันนั้นทุกคนมันเป็นวันที่คือตามภาษาต่างจังหวัดอะครับทุกคนคือแบบว่าคือตามภาษาแบบพวกแก๊งโรงงานคือเสร็จจากงานนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะงานอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศพงานแต่งหรืองานอะไรก็ตามก็มักจะชวนกันไปเลี้ยงฉลองไม่ว่างานอะไรก็ตามทุกคนก็แบบต้องมีแบบสังสรรค์มีกินเหล้ามีกินเบียร์อะไรกันบ้างนะก็ตามภาษาต่างจังหวัดทุกคนใครก็อย่างว่าใครอยู่ต่างจังหวัดก็จะรู้ดีนะแต่เรื่องนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าวัดตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกว่ามันใกล้โรงเรียนทุกคนมันก็ย่อมมีแบบว่าพวกแบบศูนย์พัฒนาเด็กเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะไรพวกนี้ก็แบบว่ามีสนามเด็กเล่น
นะครับก็อย่างที่บอกว่าเด็กคนนี้ชอบชิงช้าเนาะแล้วแบบชอบหมุนชิงช้าแต่ชิงช้าตรงนั้นก็ไม่ใช่ชิงช้าแบบว่าที่อยู่หน้าโรงงานอย่างที่เห็นภาพก่อนหน้านี้แต่มันเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ที่เด็กทุกคนจะโหเล่นกันนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็จำได้ว่าผมรอพ่อนะครับรอพ่อที่แบบว่ากำลังไปดื่มกันร่วมวงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความว่าเราเป็นเด็กเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยไปเล่นตรงนั้นก็จะมีไฟครับมีไฟให้สลัวๆนิดนึงนะก็ไม่ว่ามีแบบไฟก็แต่มันไม่ได้สว่างมากทุกคนมันไม่ได้สว่างแต่ก็แบบบรรยากาศนี่แม่งหลอนใช้ได้เลยแต่ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแต่ก็วันนั้นผมจำได้ว่าตอนนั้นผมแบบนั่งไม่ได้นั่งโยกชิงช้านะแต่นั่งอยู่ตรงไหนแบบที่มันเป็นม้าโยกม้าหมุนก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะก็ตอนนั้นรู้สึกว่าโทรศัพท์มันยังไม่แบบสัมผัสอะไรเงี้ยสัมผัสมันยังแบบไม่มีอะไรก็เล่นผมคนนั่งเล่นเกมแต่อยู่ในช่วงระหว่างที่ผมละสายตาไปที่ชิงช้ามันเป็นรูปของมันเป็นภาพของเด็กคนนั้นนั่งชิงช้าแล้วมองมาที่เราใช่ทุกคนมันเป็นภาพของเด็กคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ชิงช้าแล้วแกว่งไปมาแล้วมองมาที่เราสายตาคู่นั้นเป็นสายตาที่ผมจะจดจำมาตลอดชีวิตคือเป็นสายตาที่แดงกล่ำแล้วมองมาที่เราตอนนั้นยอมรับเลยว่าเราช็อกพูดอะไรไม่ถูกร้องคือน้ำตาไหลแต่ร้องเสียงดังไม่ได้ร้องแบบเหมือนเราพูดอะไรไม่ออกเราก็วิ่งไปหาพ่อแล้วเราก็เล่าเรื่องเนี้ยให้พวกคนงานฟังคนงานบางคนเชื่อครับเพราะว่าแบบคือเราเล่าทุกอย่างให้ฟังตอนแรกเขาแบบทั้งวงเขาฮาหมดเลยเว้ยแต่พอเล่าไปเรื่อยๆคนเขาเริ่มเชื่อกันเพราะว่าพอเล่าไปเรื่อยๆใช่รูปพรรณสันฐานแบบรูปร่างหน้าตาที่เราเล่าให้เขาฟังใช่คือมันเป็นเด็กคนนี้เพื่อเขาก็แบบเชื่อตั้งแต่นั้นแล้วแบบพอวันเผานี่ก็แบบรู้สึกเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนแต่ด้วยความตอนนี้ก็คือป้าของเขาก็ได้ลาออกจากงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปน่าจะอยู่ใช่ไหมจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับก็เสียใจเรื่องราวเขาพอสมควรนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใครนะครับที่เชื่อเรื่องแบบนี้ไปจุดธูปขออะไรแบบนี้นะซึ่งผมเนี่ยก็รู้สึกผิดทุกครั้งนะครับซึ่งที่เอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังรู้สึกผิดทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันก็แบบว่าเราเป็นต้นเหตุนะครับเราเป็นต้นเหตุพอเราแบบเล่าอย่างนี้เป็นไปแต่ก็คือว่าสิ่งที่ผมมาเล่าผมไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับก็ขอย้ำอีกครั้งครับใครที่ฟังอยู่เนี่ยก็อย่าไปทำตามนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีประสบการณ์มาเล่าเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้หรือใครที่อยากจะให้ผมเล่าอะไรอีกก็สามารถบอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับนะแล้วผมก็จะมาเล่าอีก EP ต่อไปผมจะเล่าเรื่องอะไรโปรดติดตามชมนะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย